นี่ก็เป็นการกระทำของโจโฉเอาจะว่าใครผิดใครถูกใครทำเกินเลยประการใดอย่างไรนี่คิดกันเอาแล้วโจโฉให้ฐานเข้าไปจับบุตรนางฮกเฮา2 คนที่เกิดด้วยพระเจ้าเฮียนเต้ไปฆ่าเสียอีกด้วยนี่ก็ต้องเรียกว่าฆ่าพระเจ้าโอรสครั้นเวลากลางคืนโจโฉให้เอาตัวฮกอ้วนกับบอกซุ่นและครอบครัวสมัครพรรคพวกของฮกอ้วนทั้งสิ้นพร้อมทั้งบรรดาญาติพี่น้องของนางฮกเฮาทั้งสิ้นมาฆ่าเสียนี่มิได้แจ้งจำนวนว่าเท่าไหร่ขณะนั้นพระเจ้าเฮียนเต้มาอยู่เมืองฮูโตนี่ได้19 ปีก็ต้องกล่าวว่าโจโฉได้พาพระเจ้าเฮียนเต้เนี่ยมาอยู่ฮูโตได้19 ปีตรงกับปีพุทธศักราช757พระเจ้าเฮียนเต้นั้นทรงเศร้าโศกอะไรหวนให้ถึงนางฮกเฮาและพระเจ้าลูกเธอทั้ง2ทุกเวลาถ้ากล่าวง่ายๆบุตรภรรยาถูกเอาตัวไปฆ่าตายหมดอย่างนี้จะไม่โศกเศร้าเสียพระทัยอย่างไรจนในที่สุดพระเจ้าเฮียนเต้นะไม่ได้ทรงเสวยเลยโจโฉก็เข้าไปเฝ้าอย่างที่ข้างในและก็ทูลว่าพระองค์อย่าทรงพระวิตกเลยอันตัวข้าพเจ้านี้แต่แรกก็ได้ทูลไว้ว่าจะช่วยทนุบำรุงแผ่นดินซึ่งผู้ผิดนั้นก็จำต้องให้กระทำโทษตามผิดและข้าพเจ้านี้มิได้คิดเป็น2 ใจคิดอยู่แต่ว่าจะทนุบำรุงพระองค์ไปโดยสุจริตข้าพเจ้ามีบุตรหญิงอยู่คนหนึ่งเฉลียวฉลาดทั้งน้ำใจดีสัตย์ซื่อข้าพเจ้าจะขอถวายแก่พระองค์โจโฉกล่าวดังนี้พระเจ้าเฮียนเต้ได้ฟังดังนั้นขัดมิได้ก็รับคำโจโฉขณะนั้นพระเจ้าเฮียนเต้มาอยู่เมืองฮูโตได้20 ปีอันนี้หมายความว่าเหตุการณ์ตอนพระมเหสีและญาติวงศ์พงษาถูกฆ่าตายผ่านไปแล้วนะนั่นปี757พุทธศักราช757รุ่งขึ้นปีพุทธศักราช758เป็นเทศกาลเดือน3ตรุษจีนโจโฉก็จึงจัดแจงแต่งบุตรีแห่งตนเข้าไปถวายพระเจ้าเฮียนเต้แล้วก็ตั้งบุตรีตนเป็นที่พระมเหสีขุนนางทั้งปวงในพระเจ้าเฮียนเต้ก็กลัวโจโฉอยู่สิ้นจึงหาได้มีผู้ใดพิทูลคัดค้านทัดทานแต่ประการใดไม่โจโฉก็ยิ่งมีใจกำเริบกระทำการหยาบช้าต่างๆนี่เป็นเหตุการณ์ในเมืองหลวงครั้นอยู่มาวันหนึ่งโจโฉให้หาที่ปรึกษาและขุนนางทั้งปวงมาปรึกษากันว่าเราบำรุงตะแกล้วทหารบัดนี้ก็เข้มแข็งมีกำลังพร้อมมูลดีอยู่แล้วณบัดนี้เราจะยกกองทัพไปตีเมืองเสฉวนกับเมืองกางสังท่านทั้งปวงจะเห็นประการใดถ้าจะกล่าวไปการกระทำตอนนี้ของโจโฉก็ต้องเรียกได้ว่ารวบรวมแผ่นดินจีนทั้งสิ้นให้มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันขึ้นอยู่ในพระเจ้าเฮียนเต้องค์จักรพรรดินี่ต้องเป็นอย่างนั้นนะเอาโจโฉจะปราบปรามหัวเมืองทั้ง2ที่ยังแข็งเมืองอยู่เนี่ยกาเซียนที่ปรึกษาเก่าผู้มีสติปัญญาดีเคยล้างผลาญโจโฉมาแล้วครั้งหนึ่งแต่เมื่อตอนยังหนุ่มแต่บัดนี้
โฉก็เลี้ยงกาเซียงเป็นที่ปรึกษาอย่างดีอยู่เนี่ยขณะนี้กาเซียงก็จึงพูดขึ้นว่าขอให้หาตัวโจหญิงกับแฮหัวตุ้นกลับมาปรึกษาราชการแม้เห็นได้ทีแล้วท่านก็จงยกกองทัพไปเถอะกาเซียงให้คำแนะนำเช่นนี้ก็ไม่ใช่ทัดทานท้วงติงอะไรให้เรียกบุคคลสำคัญทั้งสองเข้ามาก่อนโจหญินนี่ขุนพลร่วมแท้แฮหัวตุ้นก็ขุนพลร่วมแท้เหมือนกันด้วยแท้กาวโจโฉคือแท้แฮหัวโจโฉเห็นชอบด้วยทีเดียวก็จะให้ทหารรีบไปตามตัวโจหญิงกับแฮหัวตุ้นซึ่งอยู่ณเมืองซงหยงนู่นนะฝ่ายโจหญินแฮหัวตุ้นรู้ความก็รีบกลับเข้าเมืองฮูโตแต่โจหญินเข้ามาถึงเมืองหลวงก่อนขณะนั้นโจโฉเสพสุราเมานอนอยู่ข้างในพอโจหญินจะเข้าไปหาโจโฉเนี่ยเขาทูทหารเอกถือทวนรักษาอยู่ที่ข้างหน้าครั้นเห็นโจหญินเข้ามานี่เขาทูนี่เป็นคนตรงนักละโจหญินก็โจหญินแหละโจหญินไม่ใช่โจโฉนี่นะเขาทูก็ห้ามขึ้นว่าท่านอย่าเพิ่งเข้าไปก่อนโจหญินได้ฟังก็โกรธตัวเองเป็นใหญ่เป็นยิ่งนี่เป็นลูกเป็นหลานก็จริงว่าตัวกูเป็นลูกหลานวานเครือของมหาอุปราชแต่ตัวมึงเป็นแค่นายทหารเหตุใดนะจึงมาล่วงอำนาจว่ากล่าวห้ามกูชนิเขาทูก็ตอบว่าท่านเป็นลูกหลานวุยกงก็จริงแต่วุยกงน่ะให้ท่านไปรักษาเมืองซงหยงอันตัวเราก็เป็นแต่ทหารแต่ก็เป็นทหารที่รักษาตัววุยกงอยู่ณที่ข้างในนี้ส่วนท่านนั้นมาแต่ทางไกลอันข้าพเจ้าจะละหน้าที่ให้ท่านเข้าไปนั้นยังมิได้เขาถูว่าอย่างนี้โจหญินก็โจหญินแหละฟังเหตุฟังผลจากถ้อยคำเขาถูเข้าเจนีเนี่ยก็ต้องยอมถอยออกไปคอยอยู่ข้างนอกแต่ขณะที่โจหญินเขาถูโต้เถียงกันอยู่เนี่ยโจเม้งเต้โฉหาได้หลับไม่ถึงจะเมาก็เมาละแต่เมาก็ไม่จำเป็นต้องหลับนี่โจโฉไม่ได้หลับหรอกได้ยินเขาทูพูดจาว่ากล่าวถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีหน้าที่ของนายทหารชั้นดีอย่างครบถ้วนโดยเฉพาะโจโฉก็สรรเสริญเขาทูว่ามีความสัตย์ซื่อครั้นแฮหัวตุ้นมาถึงตอนนี้ก็โจหญินก็พร้อมกับแฮหัวตุ้นด้วยก็พากันเข้าไปคำนับโจโฉละและตอนนี้โจโฉก็ตื่นแล้วโจโฉก็มีความยินดีก็ปรึกษาด้วยโจหญินและแฮหัวตุ้นว่าเราคิดจะยกกองทัพไปตีเมืองกังตังกับเมืองเสฉวนท่านจะเห็นประการใดแฮหัวตุ้นก็จริงว่าอันเมืองกังตังนั้นขอให้ท่านงดไว้ก่อนด้วยบัดนี้เมืองฮันตงนั้นฮันตงเป็นเสมือนหนึ่งเมืองต้นทางของเมืองเสฉวนขอให้ท่านยกกองทัพไปตีเอาเมืองฮันตงให้ได้เสียก่อนแล้วจึงยกล่วงเข้าไปตีเมืองเสฉวนก็จะได้โดยง่ายอันการข้างเมืองกังตังนั้นไว้ค่อยคิดกันต่อไปแฮหัวตุ้นแนะนำอย่างนี้เอาด้านเดียวก่อนโจโฉได้ฟังก็เห็นชอบด้วยค่อยกะเกณฑ์ตะแกล้วทหารเป็นอันมากแล้วก็ให้แฮหัวเอียนเตียวขับเป็นกองหน้าโจโฉเป็นกองหลวงให้โจหญินและแฮหัวตุ้นแฮหัวตุ้นนี่ต้องเรียกท่านว่าขุนพลตาเดียวให้โจหญินแฮหัวตุ้นเป็นกองหลังคุมเสบียงครั้นได้เลิกก็ยกกองทัพออกจากเมืองฮูโตพุ่งตรงไปสู่เมืองฮันตงเป็นอันว่าโจเม้งเต้โฉ
ร้อมด้วยกองทัพอันเกรียงไกรเข้มแข็งพร้อมมูลได้กรีธาออกจากฮูโตแล้วทีนี้ข้างฝ่ายมาชายกองสอดแนมหน่วยสืบราชการรับทั้งปวงว่าดังนั้นเถอะทุกบ้านทุกเมืองก็ต้องมีอย่างนี้อยู่ละของเมืองเตี่ยวล่อเมืองฮันตงเนี่ยมาชายรู้ความอย่างนี้โจโฉยกกองทัพมาฮันตงนี่มาชายก็รีบกลับเอาข่าวนี้ไปแจ้งแก่เตียวร่อได้แจ้งดังนั้นก็ปรึกษากับเตียวโอยว่าโจโฉยกกองทัพมาครั้งนี้เราจะป้องกันประการใดดีเตียวโอยก็จริงว่าอันเมืองฮันตงของเรานี้ก็เป็นที่คับขันอยู่ก็แต่ด่านเอ็งเป็งกวนถ้าเสียด่านเอ็งเป็งกวนนั่นแล้วเมืองฮันตงก็จะเสียด้วยและหน้าด่านเอ็งเป็งกวนนั้นก็มีเนินเขาข้างหนึ่งมีป่าข้างหนึ่งขอให้แต่งฐานเป็น2 กองไปตั้งค่ายมั่นไว้คอยต้านทานกองทัพโจโฉจึงจะได้ส่วนตัวท่านก็จงรักษาเมืองไว้ให้มั่นคงนี่เตียวโอยรับการนี้ละคือจะเป็นแม่ทัพออกไปเองเตียวล่อก็เห็นชอบด้วยก็ให้เตียวโอยเอียวเหียมเอียวงงคุมทหารเป็นอันมากยกกองทัพไปตั้งค่ายรักษาด่านเอ็งเป็งกวนเตียวโอยเอียวเหียมเอียวงงคุมทหารยกไปถึงด่านเตียวโอยก็อยู่รักษาด่านเอียวเหียมเอียวงง2 คนนี่คุมฐานออกไปทางไกลประมาณ600 เส้นนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆละคุมฐานไปไกลตั้ง24-25 กิโลห่างจากตัวเมืองออกไปแล้วก็แยกฐานออกเป็น2 ค่ายตั้งค่ายรายกันไป2 ข้างทางข้างละ500 ค่ายแล้วก็ตรวจตราตะแกรงฐานป้องกันรักษาด่านทางค่ายไว้เป็นที่มั่นคงโดยเป็นชัยภูมิสำคัญที่จะสกัดกั้นข้าศึกศัตรูได้ทีนี้ข้างฝ่ายแฮหัวเอียนเปียวคับกองทัพหน้าโจมิงเต้ครั้นยกมาใกล้ก็รู้ว่าทหารเปียวล่อยกมาตั้งอยู่หน้าด่านรักษาทางเป็นมั่นคงก็อยู่ฐานตั้งค่ายอยู่ก่อนทางไกลออกไปประมาณ110 เส้นและในค่ำวันนั้นแฮหัวเอียนเปียวคับเหนื่อยนักด้วยเดินทางมาไกลทุรกันดารก็พักหยุดประมาทไปมิได้ตรวจตรากันครั้นเวลายามเสร็จเอียวเหียมเอียวงงรู้ว่ากองทัพหน้าโจโฉยกมาถึงแล้วมาตั้งทัพอยู่ดังนั้นเนี่ยก็ปรึกษากันทีเดียวว่าทัพหน้าโจโฉเพิ่งมาถึงทหารทั้งปวงน่ะจะต้องเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอิดโรยนะก็คงจะต้องประมาทหลับนอนกันไปโดยไม่ได้ระวังระวัยจำเราจะรอบยกฐานไปปล้นค่ายเอาเห็นจะได้โดยง่ายนี่ปรึกษากันแล้วเอี่ยวเหียมเอี่ยวงงเนี่ยก็จัดแจงฐานยกไปทีเดียวไปถึงในเวลากลางคืนนั่นแหละก็ลอบจุดเพลิงเผาค่ายแห่หัวเอียนกับเปียวคับขึ้นแล้วก็โจมตีตะรุมบอนเข้าไปฆ่าฟันทหารล้มตายเป็นอันมากทีเดียวเปียวคับกับแห่หัวเอียนด้วยฐานนะพวกนั้นไม่ทันรู้ตัวเลยก็เสียทีแตกหนีกลับไปบอกเนื้อความแก่โจโฉตนพาทัพมาเสียทีเสียชะเนียโจโฉได้รู้ดังนั้นก็โกรธนักทีเดียวก็จึงว่าตัวได้ทำศึกมาด้วยเรานะเป็นช้านานย่อมรู้อยู่ว่าเพิ่งยกไปถึงทหารทั้งปวงเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็ควรใช้กำชับตรวจตราป้องกันระวังระวัยเข้มแข็งนี่ตัวละเมิดประมาทนักมิได้ระวังเหตุการณ์ให้เสียทีแก่ข้าศึกดังนี้โทษใหญ่หลวงนักนี่
แล้วโจโฉก็สั่งให้เอาตัวแฮหัวเอียนกับเตียวคับไปฆ่าเสียเลยทีเดียวอันนี้ต้องถือว่าโจโฉนี่ตัดสินใจอย่างรุนแรงเฉียบขาดยิ่งเลยแต่ก่อนนู้นเมื่อโจโฉเริ่มจะตั้งเนื้อตั้งตัวหนีตังโตออกไปชักธงผ้าขาวขึ้นผืนเดียวผู้ที่มาสมทบเป็นกำลังด้วยครั้งแรกอย่างสำคัญที่สุดก็แท้แฮหัว2 คนพี่น้องแฮหัวเอียนแฮหัวตุ้นแล้วก็ได้ออกรบทัพจับศึกมาด้วยกันโดยตลอดผิดที่กระทำขึ้นครั้งนี้โทษต้องประหารก็ถูกแล้วแต่ความสัมพันธ์ใดๆต่อกันนั่นล่ะโจโฉไม่ได้นึกถึงเลยหรือโจโฉสั่งประหารเลยทีเดียวละถ้าสำหรับเตียวครับนี่เป็นทหารฝีมือดีจริงแต่ก็เพิ่งมาได้ตัวมาในตอนกลางๆเท่านั้นเนี่ยเอาละโจโฉสั่งประหารคนทั้งสองนี่เลยแต่มันก็มีข้อยกเว้นกันจนได้ละที่ปรึกษาและฐานทั้งปวงนี่พวกนี้จะต้องคอยมีหน้าที่กระทำอย่างนี้อยู่ในเมื่อท่านโจเกิดโทสะสั่งการทำอะไรต่ออะไรนี่ก็สั่งไปละตามอำนาจหน้าที่เขานี่ที่ปรึกษาทหารทั้งปวงที่ดีนั้นก็ยังมีอยู่ก็เข้าไปคำนับขอร้องไว้ขอโทษขอโพยขอให้อภัยบัดนี้ต่อหน้าศึกต่อหน้าศัตรูอย่าประหารชีวิตทหารเอกเสียเลยกระทำผิดเพียงครั้งแรกแล้วก็ขอร้องกันไปโจโฉก็ยกโทษให้คือตอนโทสะกล้าก็สั่งประหารกันละแต่พอได้สติขึ้นบางสักนิดหนึ่งยับยั้งชั่งใจได้ครู่หนึ่งก็ยกโทษให้ไปทำไม่ตายแล้วก็ยกกองทัพรีบไปทีเดียวโจโฉสั่งให้ยกกองทัพรีบเดินทางเข้าไปอีกการยกทัพมาครั้งนี้ถ้าจะกล่าวกันโดยทั่วไปแล้วนี่ก็ต้องกล่าวว่ากองทัพมาเสียทีเขาเสียแล้วชะนี้นี่มันเสียฤกษ์เสียยามต่างๆนานาประการกันก็จะต้องท้อถอยแต่โจเมงเต้ไม่ได้คิดเช่นนั้นสั่งให้ดำเนินทัพเข้าไปการเดินทัพเข้าไปนั้นก็จะต้องผ่านซอกห้วยเนินเขาอันป่าชัดถ้าแกล้วทหารเนี่ยเดินทางด้วยความขัดสนทุกข์ยากลำบากนักโจโฉนะถึงกับพูดออกมาเลยทีเดียวในตอนนี้พอใจในการเดินทางว่าเราไม่รู้เลยว่าทางกันดารดังนี้แม้รู้ก็หายกกองทัพมาไม่แล้วก็เกรงข้าศึกเจ้าทหารมาซุ่มไว้อีกด้วยเขาทูซิหลงก็จึงค่อยกระซิบขึ้นว่าวีกงนี่เป็นตำแหน่งของโจโฉเขานะครับวีกงอย่าเจรจาดังนี้ถ้าทหารทั้งปวงรู้เข้าจะเสียใจโจโฉก็เห็นจริงตัวเองเป็นแม่ทัพนายใหญ่มาบ่นท้อใจเสียดังนี้นะมิได้โจโฉก็ไม่พูดครั้นมาถึงค่ายเก่าที่เตียวคับแฮหัวเอียนมาถึงแล้วก็ตั้งค่ายไว้แล้วก็ถูกฆ่าศึกเผาไหม้เสียสิ้นน่ะโจโฉก็ตั้งค่ายลงใหม่แล้วก็กำชับทหารเอกทหารโทให้ระวังตรวจตราทหารทั้งปวงให้อยู่ยามตามไฟกันให้จงกวดขันมั่นคงไม่ประมาทกันละที่ใช้ฆ่าศึกมากระทำการดังคราวก่อนได้ครั้นรุ่งเช้าโจโฉก็ขี่ม้าพาเขาทูสิหลงออกจากค่ายไปถึงภูเขาแห่งหนึ่งก็จึงขึ้นไปดูบนเนินเขาก็ได้เห็นข้าศึกตั้งอยู่หน้าด่านนะมั่นคงนะซึ่งทางที่จะเข้ารบพุ่งนั้นเห็นว่าขัดสนคือลำบากทีเดียว
โจโฉว่าอย่างนั้นยังไม่ทันจะขาดคำก็ได้ยินเสียงประทัดและเสียงหานโห่ร้องก้องสนั่นกระหนาบเข้ามาทั้งสองข้างทางโจโฉก็ตกใจก็จึงว่าเราจะรบพุ่งประการใดเขาทูยอดทหารกล้าเคยอุ้มโจโฉเพ่นลงน้ำขึ้นเรือหนีมาเฉียวมาแล้วเขาทูก็จึงว่าท่านอย่าวิตกเลยแต่ข้าพเจ้าผู้เดียวจะขออาสารบต้านทานมิให้อันตรายมีมาถึงท่านนี่แล้วเขาถูกหันมาว่าแกซี่หลงว่าให้เร่งพาวุยกงกลับไปค่ายเถอะขณะนั้นเอี้ยวเหียมเอี้ยวหงงสองฐานเอกเมืองหันตงก็พาทหารกระหนาบเข้ามาทั้งสองข้างเขาถูก็ขับม้ารำทวนเข้ารบเป็นสามารถเอี้ยวเหียมเอี้ยวหงงทั้งสองนี่แหละพร้อมด้วยทหารอันมากมายแต่ก็ทานกำลังเขาทูแต่ผู้เดียวมิได้สองทหารเอกแห่งเมืองฮันตงเอี้ยวเหียมเอี้ยวหงงต้องชักมาพาทหารถอยไปทีนี้ข้างฝ่ายเตียวคับแฮหัวเอียนสองทหารกองหน้าได้ยินเสียงโห่ร้องเช่นนั้นก็พาทหารตามไปหวังจะช่วยโจโฉมารู้เราว่าข้าศึกต้องเข้ามารุมโจโฉซะแล้วครั้นมาถึงปากทางก็เห็นสิหลงพาโจโฉข้ามเนินมาก่อนก็รีบเข้าไปรับด้วยความยินดีเขาทูนั้นรบกระหน่ำอย่างหนักจนกระทั่งเอี้ยวเหียมเอี้ยวหงงถอยไปแล้วเนี่ยเขาทูก็รีบติดตามมาก็มาทันกันเข้าตรงนี้โจโฉก็พาฐานทั้งปวงกลับมายังค่ายก็ให้ตั้งมั่นอยู่ณที่นั้น50 วันกองทัพหน้ามารบกองทัพหน้ายกมาถึงครั้งแรกถูกเผาพินาศสิ้นโจโฉมาถึงเองตัวเองถูกตีกระหน่ำเข้าถึงจะไม่หนักหนาอย่างไรแต่ก็เสียขวัญไปละโจโฉตั้งมั่นอยู่เช่นนั้นอย่างนั้นถึง50 วันนี่เกือบ2 เดือนทีเดียวตั้งมั่นอยู่อย่างนั้นและโจโฉก็แกล้งพูดขึ้นว่าเรายกกองทัพมาครั้งนี้ทหารได้รับความลำบากนักเห็นจะเอาเมืองฮันตงไม่ได้จำจะยกทัพกลับไปดีกว่าโจโฉกล่าวดังนี้แต่เป็นการแกล้งพูดออกมาเพื่อลองดูบรรดาทหารที่ปรึกษาทั้งปวงนี่จะว่ายังไงกาเสี่ยงตอนนี้เป็นที่ปรึกษาคนสำคัญทีเดียวกาเสี่ยงก็จึงพูดว่าท่านยกกองทัพมาครั้งนี้โดยแท้จริงแล้วก็ยังหาได้รบพุ่งขับเขี้ยวกับข้าศึกไม่ก็เป็นแต่รบกันประปรายกันเท่านั้นเองยังไม่ทันจะได้เห็นฝีมือทหารเมืองฮันตงเลยว่าเป็นฉันใดท่านจะยกกองทัพกลับไปเมืองน่ะกระไรอยู่โจโฉก็กระซิบว่าเราเห็นทหารเมืองฮันตงออกมาตั้งค่ายมั่นคงอยู่มิได้ประมาทเราว่าจะยกกองทัพกลับนั่นนะหวังแค่กิตติศัพท์ทั้งนี้รู้ไปถึงข้าศึกเพื่อข้าศึกจะได้ประมาทใจและเราจะแต่งฐานให้ยกอ้อมไปตีเอาด่านเองเป็นกวนก็จะได้โดยง่ายหรอกโจโฉกล่าวกับกาเสี่ยงเช่นนี้กาเสี่ยงได้ฟังก็สรรเสริญทีเดียวว่าความคิดท่านกระทำทั้งนี้เสมอเทพยดาและโจโฉก็หันมาว่าแกเตียวคาบแฮหัวเอียนว่าโทษตัวผิดอยู่ครั้งหนึ่งครั้งนี้เราใช้ตัวไปทำการแก้ตัวแม้ไม่ได้ราชการจะให้ฆ่าเสียเตียวคับกับแฮหัวเอียนก็รับว่าท่านจะใช้สิ่งใดข้าพเจ้าก็จะขออาสาให้ได้ราชการให้จงได้โจโฉก็จึงว่าท่านทั้งสองจงคุมทหารแยกกันอ้อมไปทางด้านหลังโจมตีทางด้านหลังด่านเอ็งเป็งกวนเข้ามาส่วนตัวเราจะยกเข้าตีทางด้านหน้าเตียวครับแฮวเอียนก็รับคำ
แล้วก็มาจัดแจงทหารทั้งปวงพร้อมไว้เป็นอันว่าโจโฉนี่ได้รับคำสรรเสริญจากฝ่ายศัตรูทุกผู้ทุกนามและว่าเป็นผู้ชำนาญในการสงครามโจโฉก็สภาพการที่ตนผจญอยู่นั่นแหละพูดออกไปให้มันได้ยินกันทั่วไปว่ามันยากลำบากกันดารหนักหนาถ้ารู้อย่างนี้ไม่มาจะกลับนี่และท่านก็ใช้เหตุการณ์อันนี้เป็นประโยชน์แห่งท่านละเอาดำเนินแผนการดังกล่าวแล้วคือให้เตียวครับแฮหัวเอียนยกไปด้านหลังส่วนตนเองจะตีทางด้านหน้าละเตรียมการนี้ไว้ทีนี้ข้างฝ่ายเอี้ยวหงก็ปรึกษากับเอี้ยวเหียมว่าบัดนี้เราได้กิตติศัพท์ว่าโจโฉเนี่ยจะยกกองทัพกลับแล้วเราจะคุมทหารโจมตีเอาเห็นจะแตกระส่ำระสายเป็นมั่นคงนี่เอี้ยวหงว่าอย่างนี้เอี้ยวหงเอี้ยวเหียมก็ตอบว่าท่านจะคิดกำเริบใจดังนี้มิได้ด้วยโจโฉเนี่ยชำนาญในกลศึกกลสงครามนะมักจะล่อลวงเอาเท็จว่าเป็นจริงเอาจริงว่าเป็นเท็จอยู่ดังนี้ซึ่งจะฟังเอาเป็นแน่นั้นเราไม่เห็นด้วยนี่เอี้ยวเหียมนี่คิดดังนี้ถูกต้องล่ะแต่เอี้ยวหงเรียกว่าตกในอุบายโจโฉละคือเกิดความประมาทไงเอี้ยวหงไม่ฟังด้วยทีเดียวละเพราะตนก็เป็นทหารเอกมีทหารในบังคับบัญชาอยู่ด้วยนี่ก็จัดแจงทหารทั้ง500คือ500ค่ายนะให้อยู่รักษาค่ายแต่คนป่วยคนไข้เท่านั้นนี่ก็แสดงเห็นว่าความทุรกันดารยากเข็ญในภูมิประเทศเนี่ยนี่ได้เป็นเฉพาะค่ายโจโฉหรอกแม้แต่ค่ายทหารของเมืองฮันตงเองเนี่ยก็มีป่วยไข้ด้วยและเอี้ยวหงนั้นจัดแจงทหารเสร็จแล้วก็ยกไปในเวลา3 ยามเสร็จขณะนั้นหมอกก็ลงหนักมิได้เห็นหนทางละเอี้ยวหงก็คิดเกรงเหมือนกันก็หยุดทหารตั้งมั่นอยู่กลางทางทีนี้ข้างฝ่ายแฮหัวเอียนยกอ้อมมาในขณะนั้นหมอกลงหนักเป็นเวลาเดียวกันนี่ได้ยินเสียงทหารเสียงม้าก็รู้ทีเดียวว่าทหารเมืองฮันตงคงจะต้องมาซุ่มอยู่ก็รีบยกล่วงเข้าไปเทศพ้นให้เลยไปให้ได้แต่กองทัพแฮหัวเอียนนั้นไม่ได้ไปทางด่านนี้ด้วยความมืดและหมอกลงหนักด้วยก็หลงทางไปพบค่ายเอี้ยวหงก็ให้พอเช้าหมอกคลายลงทหารเอี้ยวหงซึ่งรักษาค่ายอยู่นะคิดว่าเอี้ยวหงยกทหารกลับมาก็เปิดประตูรับกลายเป็นรับข้าศึกเข้าให้สิแห่หัวเอียนก็คุมทหารเข้าไปในค่ายนั่นแหละก็เที่ยวตรวจดูทั้ง500ค่ายเห็นทหารรักษาอยู่น่ะน้อยกว่าคนป่วยคือก็มีแต่คนเจ็บคนไข้แหละแห่หัวเอียนก็จุดเพลิงเผาค่ายฆ่าศึกขึ้นเลยทีเดียวได้แก้แค้นแล้วตนยกมาครั้งแรกเจ้าพวกนี้ยกไปเผาค่ายตัวนี่บัดนี้ก็สั่งเผาค่ายนี้บ้างทหารที่รักษาค่ายน่ะหนีไปได้บ้างก็มีตายด้วยอาวุธบ้างก็มากที่ป่วยไข้ไปไม่ได้ก็ตายในกองเพลิงสิ้นข้างฝ่ายเอี้ยวเหียมผู้ห้ามปรามเพื่อนตนแล้วอย่าประมาทโจโฉบัดนี้เอี้ยวเหียมเห็นแสงเพลิงลุกท่วมค่ายเอี้ยวหงขึ้นเช่นนั้นก็คุมทหารยกมาช่วยแห่หัวเอียนเห็นนั้นก็ขับมาเข้ารบด้วยเอี้ยวเหียมสู้รบได้5 เพลงเมื่อประทะกันด้วยกำลังฝีมือตัวต่อตัวดังเนี้ยเอี้ยวเหียมว่าเก่งกาจสามารถอย่างไรก็ตามเถอะทานกำลังฝีมือ
แฮหัวเอียนไม่ได้ก็ขับม้าพาทหารถอยกลับไปเข้าค่ายตนก็พอดีเห็นเตียวครับคุมทหารอยู่ในค่ายตนเป็นอันมากคือเตียวครับมาพร้อมกับแฮหัวเอียนเนี่ยมันก็ต่างพลัดกันแฮหัวเอียนมายังค่ายเอียวหงส่วนเตียวครับไปค่ายของเอียวเหียมในขณะที่เอียวเหียมยกมารบกับแฮหัวเอียนเตียวครับก็เข้ายึดค่ายเอียวเหียมได้เอียวเหียมกลับไปถึงค่ายตนเห็นเตียวครับยึดค่ายได้เสร็จแล้วเช่นนั้นเอียวเหียมก็พาฐานหนีไปทางเมืองลำเต็งทีนี้ข้างฝ่ายเอียวหงเอียวหงผู้พาทหารจะไปตีโจโฉคิดว่าโจโฉจะถอยเห็นแสงเพลิงลุกไหม้ทางค่ายของตนดังนั้นก็ได้คิดทีเดียวว่าบัดนี้ดีร้ายก็ตามเถอะโจโฉคงจะยกไปเผาค่ายตัวซะแล้วครั้นจะถอยกลับมาก็เกรงโจโฉจะติดตามตีก็รวนเรอยู่ก็พอดีทหารโจโฉสิตีกระหนาบเข้ามาทั้ง3 ด้านเอี้ยวหงงจวนตัวเข้าไม่รู้จะทำอย่างไรได้ก็ต้องทิ้งทหารเสียขับม้าลัดทางหนีไปแต่ผู้เดียวก็ไปพบกับเตียวครับเข้าให้ก็สู้รบกับเตียวครับเป็นสามารถทีเดียวเตียวครับนี่ฝีมือเยี่ยมนะเตียวครับได้ท่วงทีก็เอาทวนแทงถูกเอียวหงงตกมาตายขณะนั้นทหารเอียวหงงซึ่งแตกหนีมาก็เนื้อความทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยไปบอกแก่เตียวโอยทุกประการเตียวโอยได้แจ้งดังนั้นเอียวเหียมก็ต้องทิ้งค่ายหนีเอียวหงงก็ถูกฆ่าศึกฆ่าตายอย่างเนี้ยทำอย่างไรกองทัพที่มากัน3แบ่งออกไปข้างนอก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 